เดี๋ยวเราจะไปนั่งดูคนตกปลาคนในพื้นที่ตรงนี้แต่ทรายสวยดีนะต่อไปนะครับฟังเสียงขึ้นสวยดีถามคนตกปลาเมื่อกี้ก็บอกว่าตกปลาเหยื่อกุ้งลงลึกไม่ได้ครับจะเปียกไม่ได้ชุดมาเปลี่ยนบรรยากาศก็ดีคนเริ่มเห็นเราจอดก็เห็นเราจอดมอเตอร์ไซค์โชว์ก็น่าจะมาจอดรถใหญ่เข้ามาแล้วหลายคันเลย 2-3 คัน 4 คันแล้วก็มาเดินเล่นเหมือนกันคนน่าจะคิดว่ามันไม่ต้องเข้าแบบเป็นหาดที่เป็นส่วนตัวที่เป็นร้านค้าร้านอะไรมันก็จะเงียบไปแบบคนตกปลาก็กำลังเก็บนะครับเก็บเพราะว่าฝนน่าจะมาแล้วดูทรายครับดูทรายเมื่อกี้ตอนที่แดดออกเนี่ยน้ำมันจะเป็นออกมรกตนะสวยดีนะครับใครที่อยากจะมาโซนฝั่งทางนี้ก็ลองดูได้ครับหรือจะมาแบบหาดลับๆก็โซนทางนี้ก็มีเยอะนะครับเอาเสื่อเอาเครื่องดื่มอาหารการกินมาปูเสื่อปูอะไรนั่งฟังบรรยากาศชิลๆได้ครับส่วนตอนนี้ผมน่าจะหนีฝนกลับที่พักเหมือนกันครับพอดีนัดกับทางโฮมสเตย์ไว้ว่าจะไปล่องชายเลนนะครับไปชายเลนแต่ไม่รู้ว่าแกจะออกหรือเปล่านะเพราะว่าเหมือนฝนจะตกตอนแรกคุยว่าจะไปในช่วงเช้าเล่นโคลนนะครับแต่ไม่เป็นไรแต่ถ้าต้องไปคุยอีกทีถ้าบางในรับความสบายเธอต้องกดไปแล้วเธอต้องดูรีวิวดูบ้านพักเป็นยังไงห้องน้ำมีอ่างน้ำร้อนไม่มีน้ำอุ่นไหมเธอต้องเข้าไปดูรายละเอียดหมดแต่นี่เธอไม่ได้ไม่ดูเลยดูสิ่งเหล่านั้นเลยเพราะเธอชอบใจเธอชอบอยู่แล้วใช่นี่คนเหมือนเธอเยอะไหมว่ามันก็ไม่เยอะแต่มันมีชอบความสงบชอบอย่างว่าเยอะนะจริงนะบางทำไมบางอย่างลูกใครบอกว่าถ้าบางบอกว่าบางทำน้ำเชื่อจนไม่อยากไม่ได้ไม่อยากได้ตังค์เยอะบางโกหกตอแหลแต่ว่าถ้ามันเยอะมันเยอะเกินกำลังเราไปใช่แต่นี่แต่ที่เอาตังค์ที่ลูกค้ามาวันนี้เราได้เลยแต่สิ่งที่ออกไปอ่ะมันจะคนโคตรด่ามันมีคนครับเนี่ยสิ่งที่ผมไปเที่ยวนะกับสิ่งที่บางทำเนี่ยเราได้มาบรรจบกันรู้สึกดีมากเลยแล้วก็เธอดีที่มันดีอย่างรู้ไหมของเธอมันเป็นที่ของเธอเองเหมือนบางว่าใช่ไหมครับเธอสามารถกำหนดกฎเกณฑ์กฎของเธอตั้งเองได้หมดเลยแต่บางทำกับชาวบ้านหมดเลยนะครับบางไปเรือละมันบอกมันไม่ไปบางทำไมมันไม่ได้นะสิทธิ์ของมันเนาะครับจริงไหมครับย
อยู่บ้านหลังนี้เขาบอกว่าบางนึงนักท่องเที่ยวจะพักมันบอกมันไม่พักมันไม่ชอบมึงพูดดีใส่กูนี้บางทำอะไรก็ได้ไหมจริงไหม จริงครับจริง เดี๋ยวนึกดูนะทำงานกับชุมชนมันต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันด้วย ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยต้องยอมก็ได้ อืม บางครั้งไม่สิ่งที่เราไม่สมควรยอมแต่ด้วยที่เราทำยอมแต่ถ้าเธอทำเองเธอมีที่อยู่เองเธอสามารถมึงขยันนี้มีด้วยมีส่วนนี้แต่ของบางครั้งชาวบ้านได้ไหมว่าอยากมีขยันด่าบ้างเลยอย่างมากก็เดินเก็บเอง บางโลสักหน่อยไหมครับ เดี๋ยวผมขอชิมไอ้ที่มันแตกๆกันที่เธอแกะแล้ว อันนี้เดี๋ยวแกะใหม่แล้วก็ได้ นี่มันนี่อะไรนะพี่ อันนี้เบียร์เชียร์ครับยี่ห้อเชียร์ โย่เชียร์นะครับ ผมใส่รถมาเลยฟอง ก็คุณบอกไม่กินมานานแล้วนี่ ปกติบางไปอีสานบางกินเหล้าน้ำขาวนะ โอ้โห เอ้ย หนัก ไปเชียงรายอ่ะไปบ้านเพนมาก่อนอ่ะ เราป่า ใช่หอม แต่เมานี้ มันเมาเยอะแต่มันหอม ใช่ ไอ้เหล้าไอ้รวงข้าวอ่ะ40 ปีอ่ะ ไอ้ดาวลอย บ้านบางคนมันเขาเรียกรวงข้าวนะนี่กลิ่นมันฉุนหมิ่นจริงๆเลย ครับ เราต้ม เราต้มเหล้าไทยนี่แหละ ใช่ครับต้มเองกันเอง ไม่ใช่เหล้าเสียภาษีนี่ที่ อ๋อ ขาย อ๋อ ตม เรา40มันนะ นี่ไม่เกี่ยว ไอ้อะไรนะ รวงข้าวไหม รวงข้าว มันเหม็นมันเห็นแต่พอไปกินเหล้าต้มเองนะ You said that we were friends. You swore that you would never break my heart. You wasted all my time. You told me lies behind my back. I don't know where I'm at. You swore that we would never be apart. You only tell lies, even though you said you wanna go. It's hard to say goodbye. It's over now.
to realize behind my back I don't know where I'm at. You swore that we would never be apart. You only tell lies, even though you said you wanna go. It's hard to say goodbye. It's over now. Hey.